สวัสดีครับพบกันอีกครั้งทาง Up Future Channel ครับสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับเราจะมาติดตามความคืบหน้าของรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะครับซึ่งจะมีการเร่งเวรคืน 1.7 หมื่นล้านแล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะไปอัปเดตข่าวคราวของ Land Bridge ภาคใต้นะครับและถึงแม้ว่าจะมีวิกฤตการณ์ไวรัสโควิด -19 นะครับแต่บรรดาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆก็ไม่ได้หยุดเดินหน้ารายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง Up Future Channel ได้เลยครับเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวแรกกันเลยนะครับจะเป็นข่าวของรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเต่าปูนราชบูรณะนะครับซึ่งรฟม.จะเร่งเวรคืน 1.7 หมื่นล้านบาทเป็นรายงานข่าวจากผู้จัดการออนไลน์นายภัคพงศ์สิริกันทรมาศผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.เปิดเผยว่ารฟม.จะเร่งดำเนินการเวรคืนที่ดินเพื่อเปิดประมูลโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะนะครับวงแหวนกาญจนาภิเษกในระยะทาง 23.6 กิโลเมตรวงเงินลงทุน 11,112 ล้านบาทโดยในขณะนี้อยู่ระหว่างการสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเพื่อกำหนดค่าตอบแทนสำหรับการใช้พื้นที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ซึ่งจะสำรวจและสรุปรายละเอียดเสร็จภายในเดือนพฤษภาคมนี้และหลังจากนั้นจะเสนอรายละเอียดให้สำนักงานทรัพย์สินต่อไปทั้งนี้นะครับเมื่อได้ข้อยุติและได้รับอนุญาตให้เข้าใช้พื้นที่บริเวณถนนสามเสนถนนพระสุเมนถนนมหาชัยสำหรับการก่อสร้างรฟม.จะเร่งเปิดประมูลซึ่งคาดว่าจะประกาศ TOR ได้ภายในปีนี้นะครับโดยได้ออกแบบและเตรียมเอกสารประกวดราคาไว้เสร็จแล้วโดยจะมีการปรับปรุงราคากลางให้เป็นปัจจุบันก่อนวันประกาศประมูล30 วันสำหรับกรณีที่ราคาเหล็กโลกปรับตัวสูงขึ้นและส่งผลต่อราคาเหล็กในประเทศที่ปรับราคาขึ้นตามไปด้วยนะครับและอาจจะส่งผลกระทบต่อต้นทุนการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าที่อาจจะเพิ่มขึ้นนายภัคพงศ์กล่าวว่ามีความเป็นไปได้ซึ่งล่าสุดกรมบัญชีกลางได้ประกาศแนวทางปฏิบัติหน่วยงานของรัฐจะต้องให้คู่สัญญาจัดทำแผนการใช้เหล็กที่ผลิตภายในประเทศไม่น้อยกว่า90%ของปริมาณเหล็กที่ต้องใช้ทั้งหมดตามสัญญาสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ช่วงเตาปูนราชบูรณะนะครับมีระยะทาง 23.6 กิโลเมตรสำหรับโครงสร้างทางวิ่งใต้ดินนะครับจะมีระยะทาง 12.6 กิโลเมตรและโครงสร้างทางวิ่งยกระดับ 11 กิโลเมตรจะมีจำนวนสถานีทั้งหมด 17 สถานีเป็นโครงการรถไฟฟ้าที่เชื่อม3จังหวัดได้แก่นนทบุรีกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการเส้นทางจะเริ่มต้นที่สถานีเตาปูนซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนคลองบางไผ่และเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินช่วงบางซื่อหัวลำโพงและบางซื่อท่าพระเรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับจะมาอัปเดตเกี่ยวกับโครงการ Land Bridge ภาคใต้เมื่อวันที่3 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมานายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้เปิดเผยว่าที่ประชุมติดตามความก้าวหน้าในโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งเพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้และเชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยและอันดามันนะครับหรือว่าโครงการ Land Bridge ช่วงระนองชุมพรได้รายงานความคืบหน้าตามกลยุทธ์ในการศึกษาแนวทางการพัฒนาของโครงการแบ่งออกเป็น4ด้านประกอบด้วย 1. การคมนาคมขนส่งออกแบบท่าเรือให้มีความลึก16 เมตรทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนะครับแนวเส้นทางสามารถเชื่อมต่อกับโครงข่ายทางรถไฟและทางหลวงสายหลักได้โดยสามารถรองรับทั้งการขนส่งสินค้าและการขนส่งผู้โดยสารพร้อมทั้งรองรับระบบขนส่งทางท่อ
2. การพัฒนาพื้นที่หลังท่าซึ่งจะมีการจัดตั้งพื้นที่หลังท่าเป็นพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเพื่อพัฒนาพื้นที่อุตสาหกรรมหลังท่านะครับตามกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมาย 3. การส่งเสริมการขนส่งจะมีการศึกษาปรับปรุงกฎระเบียบเพื่อลดขั้นตอนและเอกสารในการขนส่งสินค้าซึ่งจะทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วให้สิทธิพิเศษทางภาษีเพื่อดึงดูดนักลงทุนให้เปลี่ยนมาใช้เส้นทางนี้นะครับ 4. ทางด้านสิ่งแวดล้อมและการยอมรับของมวลชนจะมีการออกแบบโครงสร้างพื้นฐานซึ่งจะให้ความสำคัญกับการลดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมและชุมชนให้ความสำคัญกับกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนและต้องเกิดประโยชน์กับท้องถิ่นเช่นการกำหนดโควต้าการรับสมัครเข้าทำงานในโครงการให้แก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณโดยรอบพื้นที่จัดทำและดำเนินโครงการแผนงานความรับผิดชอบต่อสังคมเพื่อให้โครงการสามารถอยู่ร่วมกับชุมชนอย่างยั่งยืนและนอกจากนี้นะครับในโครงการคัดเลือกทำเลที่ตั้งได้กำหนดหลักเกณฑ์ตามแนวทางของการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนานะครับและสมาคมโลกเพื่อการขนส่งทางน้ำโดยมีปัจจัยและสัดส่วนที่ใช้ในการพิจารณา4ด้านประกอบไปด้วยปัจจัยด้านวิศวกรรมปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมปัจจัยด้านเศรษฐกิจและการเงินและปัจจัยด้านสังคมโดยยึดแนวทางการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในพื้นที่ผสานกับเทคโนโลยีและความได้เปรียบทางกายภาพรวมทั้งการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติรวมถึงสิ่งแวดล้อมนะครับและการพัฒนาเมืองให้น่าอยู่ส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจพร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนช่วยสร้างโอกาสสร้างงานและรายได้เพิ่มขึ้นทั้งนี้นะครับนายศักดิ์สยามยังได้กล่าวต่ออีกว่านอกจากนี้ได้ให้สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและการจราจรหรือสนข.คัดเลือกแนวเส้นทางนะครับโดยคำนึงถึงการลดระยะเวลาในการขนส่งจากท่าเรือทั้งสองฝั่งนะครับก็คือท่าเรือระนองถึงท่าเรือชุมพรซึ่งจะต้องสั้นและตรงที่สุดรวมถึงพิจารณาเรื่องการเชื่อมต่อโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมในพื้นที่บริเวณโดยรอบโครงการนะครับเพื่อให้เกิดการพัฒนาเชิงพื้นที่และเกิดการกระจายการพัฒนาไปสู่ท้องถิ่นและการเปรียบเทียบโครงการในทุกมิติเพื่อให้เห็นถึงประโยชน์ของโครงการต่อการพัฒนาประเทศชาตินะครับรวมทั้งให้พิจารณาประเด็นการสร้างพันธมิตรที่เหมาะสมสำหรับการร่วมพัฒนาโครงการโดยให้ครอบคลุมทั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับในภูมิภาคจากประเทศต่างๆในเวทีโลกอีกด้วยครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับความคืบหน้าของโครงการต่างๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง Up Future Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ